เวลานั่งสมาธิอย่าไปนั่งให้มันเคลิ้มนะนั่งแล้วก็หลับเคลิ้มรู้สึกตัวไว้จะทำอะไรก็คอยรู้สึกตัวไว้ก่อนหลวงพ่อเรียนกับหลวงพ่อพุธท่านสอนดีนะบอกยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดให้มีสติไว้อย่างเรานั่งอยู่มีสติในการนั่งเคลื่อนไหวมีสติเวลาใจมันคิดมีสติรู้ทันใจตัวเองความทุกข์ทั้งหลายทางใจส่วนมากก็ตามหลังความคิดมาคิดแล้วก็เดือดร้อนตัวเองบางทีให้เรามีสติจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะดื่มจะทำต่างๆอย่างกวาดบ้านถูบ้านขับรถทำพูดคิดมีสติกำกับไว้การที่เราจะเคลื่อนไหวทางร่างกายมีพฤติกรรมทางกายมีพฤติกรรมทางวาจามีพฤติกรรมทางใจพฤติกรรมทางใจส่วนใหญ่ก็เรื่องคิดนะมีสติกำกับการปฏิบัติเราจะทำได้ต่อเนื่องไม่ขาดสายตั้งแต่ตื่นจนหลับยกเว้นจำเป็นต้องทำงานที่ต้องคิดอันนั้นจำเป็นในเวลาที่เหลือเนี่ยมีพฤติกรรมทางกายทางวาจาทางใจมีสติคอยรู้เท่าทันไปพฤติกรรมทางร่างกายมันเกิดขึ้นร่างกายจะยืนเดินนั่งนอนจะคู้จะเหยียดจะเลี้ยวซ้ายแลกขวาเลยจิตมันสั่งพฤติกรรมทางวาจาจะพูดดีพูดชั่วก็เพราะจิตมันสั่งจิตมันคิดก่อนเงินตัวหัวโจกเลยที่เราจะภาวนาเราเดาได้ดีจริงๆนะมีสติดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีถ้าเรามีสติดูแลจิตใจตัวเองได้ดีกิเลสไม่ครอบงำจิตใจนะการกระทำและคำพูดมันก็ดีไปด้วยบางทีส่วนใหญ่ไปสังเกตดูความทุกข์นะมันมาจากความคิดของเราเนี่ยเยอะมากเลยอย่างคนเขาด่าเราประโยคเดียวนะตั้งหลายปีแล้วมันยังเจ็บใจไม่หายมันเจ็บใจขึ้นทุกครั้งที่เราคิดนะมันมาด่าเราเรื่องนี้อะไรเงี้ยนั่นมันทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคำด่าเขามันจบไปตั้งนานแล้วใจเราเศร้าหมองอยู่ไม่หายเนี่ยค่อยๆเรียนรู้จิตใจของตัวเองให้ดีถ้าจิตมันดีแล้วกายวาจามก็ดีไปด้วยถ้าจิตมันเลวกายวาจามก็เลวไปด้วยที่กิเลสมันผลักดันใจเรานะโทสะผลักดันใจปากเราก็ไปด่าเขานะไปกระแนะกระแหนประชดประชันอะไรเนี่ยในวาจามันก็เป็นไปตามที่จิตมันสั่งเองมันคิดการกระทำนะอย่างผู้หญิงก็ไปค้อนเขานะไปตบไปตีไปข่วนเขาอะไรเงี้ยผู้ชายก็ไปชกไปเตะเขาอะไรเงี้ยเพราะกิเลสมันครอบงำจิตเวลากิเลสครอบงำจิตนะไม่เฉพาะโทสะหรอกราคะก็ครอบงำได้อย่างราคะครอบงำจิตนะเวลาไปคุยกับสาวก็ต้องทำตาหวานพูดจาให้ดูดีอะไรนะปรุงแต่งกายวาจาให้ประทับใจอะไรนี่กิเลสมันบงการให้ทำงั้นอย่างท่านที่ท่านภาวนาจนกิเลสย้อมจิตใจท่านไม่ได้แล้วนะพฤติกรรมทางกายทางวาจาท่านเป็นธรรมชาติล้วน
เคยเป็นยังไงก็เป็นงั้นไม่แกล้งทำดีพูดดีอะไรนะเป็นธรรมชาติอย่างนั้นนะงั้นพฤติกรรมทางกายทางวาจาทางใจเนี่ยตัวสำคัญที่สุดที่เราต้องคอยรู้นะก็คือใจของเราเองเวลาเรารู้เท่าทันอยู่ที่จิตที่ใจเราจะเจอว่าเดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวก็โลภแล้วก็ไม่โลภโกรธแล้วก็ไม่โกรธหลงแล้วก็ไม่หลงฟุ้งซ่านแล้วก็หดหู่นะจิตใจมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่คงที่นะตรงที่มันไม่คงที่มีแล้วไม่มีนี่เรื่องอนิจจังตรงที่เราบังคับมันไม่ได้มันเป็นของมันเองอย่างมันมีความสุขเนี่ยเราสั่งให้จิตใจมีความสุขสั่งไม่ได้นะแต่จิตถ้าเราฝึกไว้ดีนะเราฝึกดีจิตถึงจะเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้ก็จริงแต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้อย่างเราสั่งให้จิตมีความสุขเราทำไม่ได้แต่เราฝึกสมาธิให้ชำนาญเราทำสมาธิไปจิตมันก็มีความสุขของมันเองมันมีความสุขเพราะเราทำสมาธิไม่ใช่มีความสุขเพราะเราสั่งให้มีความสุขคนละเรื่องกันเนี่ยค่อยๆดูค่อยๆสังเกตจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆนะเผลอเมื่อไหร่กิเลสเข้ามาเมื่อนั้นแหละอย่างเราใจลอยมีกายลืมใจมีกายลืมกายมีใจลืมใจใจลอยไปกิเลสมันก็แทรกตรงที่ใจลอยนะจิตมีความฟุ้งซ่านเรียบร้อยไปแล้วมีโมหะเรียบร้อยไปแล้วมันหลงไปก่อนใจลอยไปก่อนแล้วก็ไปคิดปรุงแต่งเกิดโลภเกิดโกรธอะไรขึ้นมาตามหลังความหลงในตอนที่โกรธเนี่ยความหลงก็ยังอยู่ถ้าเมื่อไหร่ไม่หลงมีสติมีปัญญาขึ้นมานะกิเลสมันดับทันทีนี่เราค่อยๆมีสติสังเกตจิตใจตัวเองเรื่อยๆไปนะมันปรุงแต่งปรุงดีปรุงชั่วปรุงสุขปรุงทุกข์รู้ทันมันปรุงชอบปรุงไม่ชอบรู้ทันมันไปในสุดจิตก็เข้าสู่ความเป็นกลางอย่างจิตเราชอบเนี้ยเรามีสติรู้ทันว่ามันชอบนะความชอบจะดับจิตมันไม่ชอบเรามีสติรู้ทันว่าจิตมันไม่ชอบนะความไม่ชอบก็ดับนะจิตเป็นกลางอยู่ๆเราไปสั่งให้จิตเป็นกลางสั่งไม่ได้นะบอกแล้วว่าจิตเป็นอนัตตาแต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้เราฝึกมีสติรู้ทันจิตที่ชอบจิตที่ไม่ชอบเรื่อยๆไปต่อไปพอมันชอบปุ๊บสติรู้ทันปั๊บความชอบดับเองความชอบมันดับได้ไม่ใช่เพราะเราสั่งให้ดับแต่มันดับเพราะเรามีสติขึ้นมากิเลสมันดับของมันเองไม่ใช่เพราะเราสั่งเนี่ยจิตเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้แต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้งั้นเราฝึกให้ดีค่อยๆฝึกทุกวันนะมีสติเรียนรู้จิตใจตัวเองไปนะแล้วมันจะค่อยพัฒนาเวลาเราต้องการให้จิตพักผ่อนเนี่ยอยู่ๆสั่งให้จิตมันพักผ่อนมันไม่หยุดหรอกนะมันก็คิดไปเรื่อยๆนะเราแทนที่จะปล่อยให้มันคิดร้อยเรื่องพันเรื่องให้มันมาคิดเรื่องเดียวเช่นมาคิดพุทโธพุทโธพุทโธไปนะไม่ไปคิดเรื่องอื่นพอจิตอยู่ในอารมณ์มันเดียวเดี๋ยวจิตก็สงบนะจิตสงบเพราะมันไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขไม่ใช่สงบเพราะเราสั่งค่อยๆสังเกตให้ดีนะจิตเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้แต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้ฝึกมันทำเหตุอย่างนี้ก็จะมีผลอย่างนี้อย่างเราทำเหตุชั่วดูอินเทอร์เน็ตดูเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยอ่านข่าวนี้แล้วก็คอมเมนต์นี่เราฝึกเหตุฟุ้งซ่านทีก็ราคะแทรกทีก็โทสะแทรกอาศัยฟุ้งซ่านเป็นตัวตั้งหรือตัวโมหะเป็นตัวตั้ง
ราคะโทสะมันก็เกิดถ้าเรามีสติคอยดูแลรักษาจิตอยู่กิเลสเกิดปุ๊บรู้ทันถ้ารู้ถูกต้องกิเลสจะดับทันทีถ้ารู้ไม่ถูกต้องเช่นเห็นกิเลสเกิดขึ้นแล้วอยากให้กิเลสดับไม่ชอบกิเลสนะอันนี้จิตไม่เป็นกลางจิตยินร้ายกับกิเลสกิเลสไม่ดับหรอกเพราะกิเลสกำลังเกิดก็คือความยินร้ายตัวโทสะมันเกิดนี่ถ้าเราอ่านจิตอ่านใจตัวเองได้ชำนิชำนาญจิตมันมีโทสะมีขึ้นมาใจมันไม่ชอบมันมีโทสะซ้อนอีกตัวหนึ่งแล้วแล้วมีสติรู้ทันลงไปความไม่ชอบดับจิตก็เป็นกลางพอจิตเป็นกลางปุ๊บจิตก็ทรงสมาธินะเป็นกลางมันจะเห็นเลยตัวโทสะนั้นนะเป็นของที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปห้ามไม่ได้บังคับไม่ได้แล้วก็ปัญญามันเกิดแล้วค่อยๆฝึกเรื่อยๆไปมีสติรู้กายวาจาใจไปโดยเฉพาะรู้ทันจิตใจตัวเองฝึกมากๆจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมาไม่หลงไปตามความยินดียินร้ายพอจิตตั้งมั่นจิตเป็นกลางก็เห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาแล้วผ่านไปพฤติกรรมทางร่างกายเดี๋ยวก็ยืนเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็นอนเนี่ยแต่ละอันนะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปร่างกายหายใจออกแล้วก็ผ่านไปก็เกิดร่างกายหายใจเข้าแล้วก็ผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจะผ่านไปนามธรรมก็เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปเหมือนกันความสุขเกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปความทุกข์ถาวรไม่มีนะความทุกขเวทนาถาวรไม่มีนะไม่มีให้เห็นทุกอย่างมันมาแล้วไปเพราะเราดูมากๆที่จิตเป็นกลางเป็นกลางเพราะปัญญาเข้าใจความจริงแล้วว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไม่หลงยินดีไม่หลงยินร้ายนะไม่มีความชอบความไม่ชอบเป็นกลางหลวงปู่เทศท่านสอนดีนะบอกผู้ใดเข้าถึงความเป็นกลางจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเนี่ยจิตใจเรามันยังทุกข์อยู่นะเพราะมันไม่เป็นกลางนะมันไม่มีอารมณ์ที่พอใจมันก็อยากได้อารมณ์ที่พอใจเรียกว่ามีกามตัณหามีความอยากได้อารมณ์ที่ชอบใจตรงที่อยากนะใจมันดิ้นรนนะมันทุกข์แล้วเจอของที่ชอบใจแล้วก็อยากให้มันคงอยู่นะเรียกว่าภวตัณหาเจออารมณ์ที่ไม่ชอบใจอยากให้มันหมดไปสิ้นไปเรียกว่าวิภวตัณหานี่พอเราเจริญสติเจริญปัญญามากๆนะทีแรกก็เป็นสติมีสติรู้ทันกามตัณหารู้เกิดก็รู้ภวตัณหาเกิดก็รู้วิภวตัณหาเกิดก็รู้มันก็ดับตัณหาเป็นตัวกิเลสเป็นตัวโลภะเกิดเราสติรู้เท่านั้นก็ดับแล้วนี่มันดับแล้วเดี๋ยวก็เกิดอีกจนกระทั่งเราพัฒนาการภาวนาของเรานะจนมันมีปัญญาคราวนี้มันไม่ได้ดับด้วยสติแล้วมันดับด้วยปัญญาเนี่ยเป็นเครื่องมือในการตัดนะในการทำลายล้างกิเลสสติทำลายล้างกิเลสไม่ได้จริงสมาธิทำลายล้างกิเลสไม่ได้จริงโดยเฉพาะสมาธิเนี่ยมักจะเป็นเครื่องมือของกิเลสได้ง่ายๆเลยแต่ปัญญาเนี่ยการรู้เท่าทันตามความเป็นจริงนะจะล้างกิเลสได้เด็ดขาดอย่างเราเห็นในใจเรามีความอยากขึ้นมาทีไรก็มีความทุกข์นะแล้วก็เห็นต่อไปว่าความอยากเกิดก็ชั่วคราวนะความทุกข์เกิดก็ชั่วคราวความอยากจะเกิดก็ห้ามไม่ได้ความทุกข์จะเกิดก็ห้ามไม่ได้เนี่ยเราค่อยๆเรียนแล้วก็เห็นธรรมะไปเรื่อยๆในสุดจิตก็เป็นกลางความสุขเกิดขึ้นจิตก็ฉลาดมันรู้ว่าความสุขเป็นของชั่วคราวมาแล้วก็ไปยึดถือไว้ไม่ได้ความทุกข์เกิดขึ้นจิตมันฉลาดมันก็รู้ว่าความทุกข์เป็นของชั่วคราวอยู่ชั่วคราวแล้วมันก็หายไปไปไล่มันกันแล้วมันก็ไม่ไปเชิญให้มันอยู่นานๆมันก็ไม่อยู่หรอก
มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเนี่ยพอจิตมันฉลาดนะมันเห็นว่าความสุขไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความทุกข์ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตจะเป็นกลางขึ้นมาเวลาเกิดความสุขนั้นเป็นกลางด้วยปัญญามันรู้ว่าของไม่จีรังยั่งยืนอะไรนะไปอยากได้มาแล้วก็รักษาไว้ไม่ได้จิตมันก็เลิกหิวความสุขหรือมีความทุกข์เกิดขึ้นมามีปัญญาเห็นความทุกข์มันจะมาก็ห้ามมันไม่ได้นะมาแล้วไล่มันก็ไม่ไปไม่อยู่ในอำนาจบังคับนี่เรียกเห็นอนัตตารู้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ดับของมันเองนะมันเป็นอนิจจังจิตเวลาเกิดความทุกข์จิตก็ไม่ทุรนทุรายรู้ว่าของชั่วคราวเวลาเกิดความสุขก็ไม่ทุรนทุรายอยากรักษาไว้เพราะรู้ว่าเป็นของชั่วคราวเห็นไหมพอจิตมันมีปัญญานะมันก็เป็นกลางต่อสุขและทุกข์ต่อดีและชั่วสุขและทุกข์ดีและชั่วนั้นเสมอภาคกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์เกิดแล้วก็ดับเหมือนกันเนี่ยถ้าจิตเห็นตรงนี้นะจิตจะเป็นกลางด้วยปัญญาความสุขเกิดนะก็ไม่หลงดีใจความทุกข์เกิดก็ไม่เสียใจเป็นกลางทุกอย่างเป็นไปตามเหตุไม่ใช่ตามที่เราสั่งพอจิตเป็นกลางแล้วอะไรจะเกิดขึ้นจิตก็จะไม่ดิ้นรนปรุงแต่งนะงั้นตัณหามันจะมาสร้างภพให้เราไม่ได้ตัณหาเนี่ยจิตมันไม่เป็นกลางหรอกมันอยากนั่นอยากนี่ไปเรื่อยนะแต่อันนี้พอมีปัญญาเห็นเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นของชั่วคราวสุขหรือทุกข์ก็เสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์ดีหรือชั่วก็เสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์พอเห็นอย่างนี้จริงก็เข้าสู่ความเป็นกลางเป็นกลางต่อสุขและทุกข์เป็นกลางต่อดีและชั่วรู้ว่าทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ใช่ตามที่เราสั่งพอจิตเป็นกลางจิตจะไม่ดิ้นรนต่อจิตของเราที่ดิ้นรนก็เพราะว่ามันไม่มีความเป็นกลางเนี่ยเราค่อยๆไปสังเกตนะที่เราดิ้นรนเนี่ยเพราะเราชอบอันนี้เพราะเราเกลียดอันนี้อยู่ตลอดเวลานี่มันไม่เป็นกลางมันถึงต้องดิ้นนะอย่างเราเจ็บป่วยเนี่ยเราไม่พอใจที่มันเจ็บป่วยจิตมันก็ดิ้นไม่มีความสงบสุขนี่ถ้าจิตมันเห็นทุกอย่างเสมอกันจิตก็ไม่ดิ้นรนต่อจิตก็หยุดการสร้างภพเพราะฉะนั้นตรงที่จิตเป็นกลางด้วยปัญญายิ่งเนี่ยเป็นประตูของการบรรลุมรรคผลขณะบรรลุมรรคผลนั้นจิตพ้นจากภพภพก็คือการดิ้นรนปรุงแต่งของจิตนั่นเองนี้จิตจะดิ้นรนปรุงแต่งนะถ้ามันมีความอยากเกิดขึ้นมันก็จะมีการดิ้นรนเกิดขึ้นความอยากเรียกตัณหาอุปาทานความดิ้นรนของจิตเรียกว่าภพมีภพขึ้นมาก็มีชาตินะมีตัวเราของเรามีทุกข์ขึ้นมานี่ถ้าเราฉลาดเรารู้เท่าทันนะสภาวะทั้งหลายเสมอภาคกันจิตก็ไม่มีตัณหาจิตไม่มีตัณหาจิตก็ไม่สร้างภพเมื่อจิตไม่สร้างภพนะอะไรจะเกิดขึ้นจิตจะไปสัมผัสสิ่งที่อยู่เหนือจากภพนะสัมผัสพระนิพพานเพราะฉะนั้นไม่มีใครสั่งจิตให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้นะบอกแล้วว่าจิตเป็นอนัตตาแต่จิตเนี่ยฝึกได้ฝึกจนมันฉลาดเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเสมอภาคกันจิตก็หมดความอยากหมดความดิ้นรนหมดความปรุงแต่งเป็นธรรมชาติที่รู้สักว่ารู้ล้วนๆเลยไม่ใช่สักว่ารู้แต่ปากนะมันสักว่ารู้ก็คือรู้แล้วไม่ปรุงต่อเนี่ยจิตมันเป็นเองสั่งให้มันไม่ปรุงไม่ได้หรอกพอมันไม่ปรุงจิตก็พ้นจากภพและสัมผัสพระนิพพานนิพพานเป็นสภาวะที่ไม่ปรุงแต่งเรียกว่าวิสังขารนิพพานเป็นสภาวะที่หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสหลุดพ้นจากอำนาจของกิเลสหลุดพ้นจากความยึดถือในธาตุในขันธ์เรียกว่าวิมุตติเนี่ยค่อยๆเรียนนะในสุดจิตเราก็เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้อาศัยมีสตินี่แหละรู้พฤติกรรมของจิตตัวเองเรื่อยๆไป
เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวชั่วรู้ไปจิตไม่เป็นกลางยินดียินร้ายขึ้นมายินดีต่อความสุขยินร้ายต่อความทุกข์อะไรเงี้ยยินดีต่อกุศลยินร้ายกับอกุศลอะไรนะรู้ทันเนี่ยจิตจะเป็นกลางด้วยสตินี่พอรู้เรื่อยๆไปนะต่อไปก็เป็นกลางด้วยปัญญารู้ว่าสุขหรือทุกข์ดีหรือชั่วนั้นเสมอภาคกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์มันจะเป็นกลางด้วยปัญญาความเป็นกลางด้วยปัญญาจิตจะหมดความดิ้นรนปรุงแต่งจิตจะพ้นจากภพเมื่อสัมผัสพระนิพพานนิพพานไม่ได้เกิดขึ้นนะนิพพานไม่ได้เกิดขึ้นนิพพานเป็นสภาวะที่ไม่เกิดเพราะฉะนั้นนิพพานเป็นสภาวะที่ไม่ดับสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับภาวนานะค่อยๆตั้งอกตั้งใจภาวนาของเราไปทุกวันทุกวันไม่รีบร้อนแต่ไม่ขี้เกียจค่อยๆเดินทุกวันนะเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะเห็นเส้นชัยนะอยู่ข้างหน้าเรานะตรงที่เรามองเห็นเส้นชัยอยู่ข้างหน้านะเราได้โสดาบันนะตรงที่เราเดินเข้าไปหาเส้นชัยของเรานะนั่นคือพระสกทาคาตรงที่เรากำลังจะถึงเส้นชัยเรานั่นคือพระอนาคาตรงที่ถึงเส้นชัยแล้วถึงพระนิพพานแล้วถึงพระนิพพานแล้วจะรู้เลยนิพพานไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกนิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตามาแต่ไหนแต่ไรแต่จิตมันมีตัณหามันมีภพคือความดิ้นรนก็เลยมองไม่เห็นเหมือนสายตาเราไม่ดีนะมีแก้วแหวนเงินทองอยู่ข้างหน้าเรามองไม่เห็นนะเนี่ยค่อยฝึกนะในที่สุดก็เจอของดีของวิเศษมีอยู่ต่อหน้าต่อตาแล้วล่ะแต่ที่ผ่านมามองไม่เห็นเพราะกิเลสมันบังไปหมดมีกิเลสมีตัณหามีความดิ้นรนของจิตใจสังเกตดูจิตเราไม่เคยหยุดดิ้นเลยดิ้นรนตลอดเวลาเดี๋ยวก็อยากดูเดี๋ยวก็อยากฟังเดี๋ยวอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสทางร่างกายอยากได้อารมณ์ทางใจอยากได้ความสุขอะไรเงี้ยอยากได้ความดีอะไรเนี่ยนี่เป็นเรื่องอยากทางใจอยากทีไรจิตจะดิ้นทุกทีค่อยๆดูค่อยๆสังเกตจิตดิ้นทีไรจิตก็ทุกทีเลยในสุดจิตก็พ้นความปรุงแต่งไปวันนี้เทศสั้นๆเนาะเอา20 นาทีก็พอแต่เนื้อหาทั้งหมดเลยนะถ้าเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอกเนี่ยการภาวนาไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรอีกต่อไปแล้วการภาวนาไม่ใช่พุทโธไม่ใช่หายใจไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นเลยนั่นเป็นแค่เครื่องมือตัวสำคัญเนี่ยคือมีสติรู้เท่าทันจิตใจตัวเองไปให้ดีแล้วอย่างอื่นมันดีเองแหละครูบาอาจารย์ท่านถึงสอนได้จิตก็ได้ธรรมะนะไม่ได้จิตจะไม่ได้ธรรมะหรอกฝึกเอานะต่อไปตรวจกันบ้านเบอร์ 1ทำในรูปแบบใช้ดูลมหายใจมองลงไปที่มือมักเห็นโครงกระดูกระหว่างวันเห็นโทสะเกิดดับสามีเพิ่งเสียชีวิตไม่นานเวลาอยู่บ้านคนเดียวจิตมักเกิดอาการหวาดหวาดไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวพักนี้ค่อนข้างฟุ้งซ่านคิดเยอะขอหลวงพ่อช่วยแนะนำแนวทางปฏิบัติที่เหมาะกับตนเองด้วยค่ะจิตมันยังเศร้าหมองอยู่นะยังไม่เป็นกลางนะมันอะไรอาวรณ์ในอดีตอะไรเงี้ยนะคิดโน้นคิดนี้ห้ามมันไม่ได้แต่รู้ทันมันได้สังเกตไหมความทุกข์ความเศร้าทั้งหลายก็ตามหลังความคิดมาทั้งนั้นนะคิดอดีตไปก็เศร้านี่ถ้าเรามีสติรู้ลงปัจจุบันไปเห็นจิตมันไปคิดก็รู้ทันเห็นจิตมันเศร้าก็รู้ทันเห็นจิตอยากหายเศร้าก็รู้ทันทำไงจะพ้นสักทีทำไงจะพ้นจากความทุกข์นี้สักทีที่จริงไม่ต้องทำอะไรนะความทุกข์มันก็ไม่เที่ยงไม่มีใครทุกข์ตลอดกาลหรอก
แต่ว่าถ้าเราภาวนาเราก็ไม่ได้ทำตามยถากรรมแบบรอให้ความทุกข์หายไปเองเราก็มาฝึกจิตฝึกใจเรามีสติรู้เท่าทันใจรู้ไปเรื่อยอย่างที่หลวงพ่อสอนวันนี้แหละเอาไปใช้ได้โดยตรงเลยความทุกข์มันตามหลังความคิดมาทั้งนั้นแหละความคิดมันเกิดตอนหลงนะตอนมันขาดสติมันหลงไปอยู่ในความคิดนี่พอจิตไหลไปคิดเรามีสติรู้ทันความคิดก็ดับความทุกข์ก็ไม่มีอาหารไม่มีที่จะเกิดจิตก็เป็นกลางพระพุทธเจ้าท่านก็สอนเรามาตั้งหลายพันปีแล้วว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานี่เรายังยอมรับธรรมดาไม่ได้คือใจเรายังไม่ยอมรับธรรมดาใจยังไม่ยอมรับธรรมะนั่นแหละใจก็อยากใจก็หิวคิดถึงอดีตคิดถึงอะไรเงี้ยใจก็ทุกข์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นความทุกข์มันก็มีเหตุไม่ใช่อยู่ลอยๆมันทุกข์หรอกเวลาเราไม่คิดเรื่องนี้เราไปคิดเรื่องอื่นที่สนุกใช่ไหมความทุกข์ก็ไม่มีแต่ความสุขมีความสนุกแทนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่มีใครทำให้เราทุกข์หรอกนะใจมันทุกข์เพราะมันไม่มีสติรู้เท่าทันมันเป็นหลงอยู่ในโลกของความคิดสิ่งที่หลวงพ่อสอนวันนี้นะไปฟังซ้ำๆดูแล้วสังเกตของจริงดูวันหนึ่งเราก็พ้นจากความทุกข์อันนี้ได้นะไม่ได้พ้นตามยถากรรมแต่พ้นด้วยสติพ้นด้วยปัญญาเบอร์สองสิ่งที่ผมปฏิบัติคือใส่บาตรทุกวันนั่งสมาธิวันละประมาณ40นาทีโดยตอนเช้า30นาทีเย็น10นาทีฟังธรรมวัดเช้าเย็นด้วย MP3 ตอนนี้ผมทำถูกหรือผิดและต้องแก้ไขอย่างไรครับถูกไม่ทำมามันไม่ได้มีอะไรเลวสักเรื่องหนึ่งทำบุญใส่บาตรก็ดีทำวัดสวดมนต์ก็ดีนะฟังเทปสวดมนต์ก็ยังดีนั่งสมาธิเดินจงกรมก็เรื่องดีก็ดีๆทั้งนั้นแหละนี่พอเราดีแล้วเราก็พัฒนาความดีของเราให้ยิ่งขึ้นไปทำอะไรทำด้วยมีสติสำรวจจิตใจเราที่เราภาวนาเราทำดีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำเพราะอะไรเพราะอยากมีความสุขหรือเปล่าเพราะมีความอยากอะไรแทรกอยู่หรือเปล่าอยากดีอยากได้มรรคผลไหมตัวอยากนั่นคือตัวตัณหาทั้งหมดแหละเพราะฉะนั้นการกระทำของเราทั้งหลายทางกายทางวาจาอะไรเนี่ยมันก็มาจากทางใจเราสังเกตดูใจเราถูกตัณหาสั่งหรือเปล่าอย่างเราใส่บาตรนะเราใส่เพราะอะไรนะเราใส่เพราะอะไรแล้วสังเกตเอาถ้าใส่เพื่อจะลดละกิเลสของตัวเองนี่ประเสริฐที่สุดนะถ้าใส่แล้วหวังผลว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพานง่ายๆอะไรเงี้ยอันนั้นยังไม่ฉลาดเป็นบุญแต่ไม่เป็นกุศลยังไม่ฉลาดบุญเป็นการทำความดีนะกุศลเป็นความฉลาดของจิตคือความรู้เหตุรู้ผลงั้นเรานั่งสมาธิเนี่ยเรานั่งเพราะอะไรค่อยๆสังเกตไปนั่งเพราะอยากดีหรือเปล่าเนี่ยถ้านั่งเพราะอยากดีถ้านั่งเพราะตัณหาสังเกตเอานะค่อยๆฝึกไปเพราะฉะนั้นเวลาภาวนานะใจมันจะสบายๆไม่เคร่งเครียดหรอกไม่ได้บังคับตัวเองจนเครียดไม่ได้บังคับตัวเองจนซึมนะปล่อยให้จิตมันทำงานแล้วมีสติระลึกรู้ไปจะนั่งสมาธิจะเดินจงกรมจะฟังสวดจะใส่บาตรอะไรเนี่ยสังเกตอยู่ที่จิตที่ใจของเราไปนะมันทำไปเพราะอะไรนะรู้ทันไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วจะเจริญขึ้นนะจะก้าวหน้ากว่านี้อีกเบอร์สามแต่ก่อนภาวนาใช้พุทโธจิตไหลไปคิดก็ไม่ค่อยรู้สึกบางครั้งจิตไปนิ่งแช่สบายก็ไม่รู้ปัจจุบันเปลี่ยนมาใช้หายใจเข้าพุทออกโธ
นับ1ไปเรื่อยๆจนถึง100อืมปรากฏว่ารู้สึกได้ดีเวลาจิตไหลไปคิดทำให้รู้ว่าจิตไหลไปคิดบ่อยมากและเข้าใจว่าจิตไหลไปคิดก็บังคับไม่ได้ส่วนระหว่างวันพยายามนึกถึงพุทโธให้ได้หลายๆครั้งไม่ทราบว่าที่ปฏิบัติอยู่มีอะไรที่ควรต้องระวังไหมครับที่ทำอยู่ถูกแล้วนะเมื่อทำถูกก็ทำให้พอทำบ่อยๆคอยรู้สึกไปดีแล้วล่ะที่ทำอยู่ขันธ์มันก็แยกมาแล้วใจมันก็สว่างไสวอ่อนโยนนุ่มนวลว่องไวนะไม่เสื่องซึมดูดีอยู่ไปเรียนรู้มันไปอีกเรียนรู้ลงในกายในใจเรานี่แหละเบอร์สี่ที่ปฏิบัติอยู่คือเช้าวิ่ง1 ชั่วโมงพร้อมกับภาวนาพุทโธสุดโธกรุณามหันนโวในขณะเดินตรวจงานชั่วโมงครึ่งก็พยายามมีสติไปด้วยช่วงเที่ยงหลังอาหารเปิดฟัง YouTube หลวงพ่อพร้อมนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงกลับจากทำงานสวดมนต์อีกครึ่งชั่วโมงปีที่แล้วหลวงพ่อบอกว่าจิตตั้งมั่นแล้วคำถามคือดูเหมือนยังไม่ค่อยเห็นไตรลักษณ์ทำอย่างไรถึงจะเริ่มวิปัสสนาได้ครับจิตมันก็ทำวิปัสสนาแล้วนะมันไม่ใช่ว่าไม่ทำธาตุขันธ์มันก็แยกไปหมดแล้วดูมันทำงานไปอย่างจิตไหลไปคิดรู้ทันจิตเป็นยังไงรู้ทันไปที่ฝึกอยู่ดีนะไปทำเยอะๆทำไปเรื่อยๆอย่าโลภเท่านั้นแหละใจยังเชื่อโลภอยู่เบอร์ห้าดูลมหายใจพร้อมรู้สึกทั้งร่างกายเป็นวิหารธรรมทำในรูปแบบเห็นจิตฟุ้งซ่านอึดอัดเกิดขึ้นและหายไปเองรู้สึกพอใจเข้าใจว่ายังแยกขันธ์ไม่ได้ระหว่างวันมีสติรู้กายรู้ใจบ่อยขึ้นรู้ว่าอยากดียังหลงบ่อยขอหลวงพ่อเมตตาสั่งสอนและขอกรรมฐานที่เหมาะกับจริตนิสัยผมครับรู้สึกอยู่ที่กายดีแล้วนะแต่เอากายตัวเองนะอย่าเอากายคนอื่นดูกายคนอื่นแล้วกิเลสมันจะเกิดรู้สึกเราในกายของเรานี่แหละให้มันเป็นเครื่องอยู่ไว้ต่อไปพอจิตมันหนีมันจะรู้ได้เองแหละที่ฝึกอยู่ก็ดีนะเพียงแต่ว่าจิตมันไม่เข้าฐานทีเดียวแหละอย่าอยู่ข้างนอกหน่อยงั้นรู้สึกอยู่ที่ร่างกายเรื่อยๆไปไม่ได้เพ่งร่างกายนะแค่รู้สึกร่างกายของตัวเองนะรู้สึกบ่อยๆนะจิตมันจะตั้งมั่นแล้วมันเดินปัญญาได้ที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะแต่อย่าไปดูกายคนอื่นดูกายของตัวเองไว้เบอร์หกการภาวนาในชีวิตประจำวันรู้สึกเป็นธรรมชาติมากขึ้นการแยกธาตุแยกขันธ์รู้สึกไม่จงใจเห็นชัดเมื่อตอนขยับร่างกายเห็นความรู้สึกเกิดดับแต่สิ่งที่ติดขัดคือรู้สึกตัวยังน้อยและสมาธิน้อยขอหลวงพ่อเมตตาสอนแนวทางการปฏิบัติและการสร้างสมาธิครับสร้างสมาธิก็ต้องฝึกเอานะให้จิตมันอยู่ในอารมณ์อันใดหนึ่งไว้ถ้ามันหนีจากอารมณ์นั้นเรารู้ทันเช่นเราหายใจเข้าพุทออกโทหรือเรารู้สึกอยู่ในร่างกายเมื่อจิตมันหนีไปเราคอยรู้จิตมันหนีไปรู้สมาธิมันจะเพิ่มขึ้นตอนนี้มันยังติดการเพ่งไปบังคับให้มันนิ่งๆอยู่มันยังมีการไปคุมจิตอยู่งั้นเราอยู่กับกรรมฐานของเราไปแล้วจิตมันหนีไปเราคอยรู้ไว้สมาธิที่ดีมันจะเกิดขึ้นสมาธิที่ดีจิตไม่ไปเพ่งไปจ้องไม่ไปอึดอัดนะอย่างนี้ตอนนี้มันยังอึดอัดอยู่เพราะเราเพ่งมันนะอยู่กับเครื่องอยู่ของเราไปแล้วก็จิตไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้ถ้าทำอย่างนี้ได้ต่อไปศีลสมาธิปัญญามันเกิดอัตโนมัติไปหมดเลยนะมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่แล้วรู้ทันจิต
ที่มันเคลื่อนไหวไปเปลี่ยนแปลงไปฝึกไปเรื่อยๆให้จิตจะได้เข้าฐานแล้วก็เดินปัญญาได้อย่างนี้จิตมันไหลไปคิดรู้ว่ามันไหลไปคิดเบอร์ 7 เบอร์ 7 ใช้ลมหายใจและการเคลื่อนไหวเป็นวิหารธรรมรู้ตัวระหว่างวันหลงบ้างเห็นจิตที่เกิดขึ้นแล้วค่อยวูบลงแล้วจิตดวงใหม่ก็ผุดขึ้นจิตมีความยินดียินร้ายก็รู้เห็นตัณหามานะทิฏฐิชัดพอเห็นว่าตัวปัญญาล้ำใจก็สลดความฟุ้งซ่านในธรรมลดลงกราบขอเมตตาหลวงพ่อชี้แนะและขอการบ้านด้วยครับฉลาดแล้วนะรู้ว่าทำอะไรผิดอย่างปัญญาล้ำเนี่ยมันไม่ถูกอ่ะจิมจะฟุ้งซ่านนี่ถ้าปัญญาล้ำหน้าเราก็เพิ่มสมาธิขึ้นให้จิตมีเครื่องอยู่ไว้อย่าห่วงความฉลาดนะตัวปัญญาเนี่ยเป็นแค่เครื่องมือตัวหนึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องไปยึดไปถือมันปัญญาก็ทำหน้าที่ตัดกิเลสไปเราไม่ต้องไปยึดไปถือมันนะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ฉลาดรอบรู้อะไรความฉลาดรอบรู้เป็นภาระของจิตรู้ลงปัจจุบันเป็นขณะไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาเราดูอย่างนี้นะจิตมันสายไปสายมาเรารู้ว่ามันสายเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆรู้ทันจิตใจไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ดีเองแหละระวังเวลาดูนะอย่าให้จิตเสื่องซึมลงไปอย่าให้โมหะครอบดูก็ดูด้วยความรู้ด้วยความตื่นด้วยความเบิกบานถอนจิตขึ้นมาถอยจิตขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ถลำลงไปเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเห็นสภาวะทั้งหลายผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ต้องไปแทรกแซงอยู่ตรงนี้หลงคิดก็รู้ว่ามันหลงไปคิดแล้วในสุดใจมันก็เป็นผู้รู้ขึ้นมาเมื่อเห็นสภาวะทั้งหลายไหลมาไหลไปเนี่ยรู้สึกอย่างนี้แหละนะเบอร์ 8เบอร์ 8ภาวนาโดยวิธีสวดมนต์รู้ทันจิตที่หลงไปสลับกับการบริกรรมบ้างชีวิตประจำวันทำงานที่เครียดความกดดันสูงผิดพลาดไม่ได้ก่อนเริ่มงานที่เครียดจะใช้เวลาว่างสั้นๆหลบไปสวดมนต์เข้าใจเองว่าเป็นการหลบความเครียดไปทำสมถะเวลากระทบความไม่ชอบใจแล้วรู้ไม่ทันจะโทสะแรงโมโหร้ายขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำการปฏิบัติเฉพาะตัวที่เหมาะสมค่ะเราเห็นกิเลสที่เรามีเราเป็นนะมันก็ดีแล้วนะอย่าคิดว่ามันจะต้องดีตลอดกิเลสก็เป็นของห้ามไม่ได้มาแล้วก็ไปส่วนก่อนทำงานไปไหว้พระสวดมนต์ทำความสงบอะไรเงี้ยนั่นแหละดีแล้วถ้าจิตใจเรามีสมาธิการทำงานของเราจะดีขึ้นนะจะทำงานได้ถูกต้องแม่นยำขึ้นถ้าจิตเราฟุ้งซ่านวอกแวกจิตเราเครียดอะไรเงี้ยการทำงานทำได้ไม่ดีพอเพราะความเครียดมาบั่นทอนพลังงานของเราไปซะเยอะเลยงั้นพยายามไหว้พระสวดมนต์นะแผ่เมตตาเป็นระยะไปมีเวลาเมื่อไหร่ก็ทำสวดมนต์ในใจเรานี่แหละไม่ได้มุ่งเอาดีเอาอะไรหรอกมุ่งให้ใจมันมีที่อยู่ที่อาศัยที่เป็นบุญพอใจมันสบายมันปลอดโปร่งแล้วเนี่ยไปทำงานมันจะทำได้ดีทำไปเครียดไปทุกข์เปล่าๆนั่นฝึกใจของเรานะสวดมนต์สั้นๆสวดไปเรื่อยๆมีเวลาเมื่อไหร่ก็สวดนะแต่ไม่ได้สวดเอาสุขเอาสงบเอาดีนะแต่การที่เราสวดมนต์โดยไม่หวังผลอะไรนะจิตมันสงบเองมันมีความสุขเองมันตั้งมั่นเอง
ถ้าทำด้วยความโลภเมื่อไหร่จะสงบสักทีเมื่อไหร่จะมีแรงสักทีไม่สงบหรอกมันเปลืองพลังงานของจิตเนี่ยค่อยๆสังเกตไปสังเกตไหมจิตมันขยับไปขยับมามันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงห้ามมันไม่ได้ที่สวดมนต์นะเพื่อให้จิตไม่เครียดไปทำงานนะอันนั้นถูกแล้วนะดีแล้วนะทำบ่อยๆเราจะมีความสุขในการทำงานไม่ให้ทำไปเครียดไปทำงานไปเครียดไปคือเราตกนรกตั้งแต่ยังไม่ทันตายถ้าเราทำงานไปด้วยความสุขนะเราขึ้นสวรรค์ตั้งแต่ยังไม่ตายเหมือนกันนะวันนี้เท่านี้นะ